ข้3 วันหอบเหนื่อยมากขึ้นตรวจพบการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจผู้ป่วยชายอายุประมาณ40 ปีมาด้วยอาการไข้3 วันหอบเหนื่อยมากขึ้นผลเพราะเชื้อในกระแสเลือดพบการติดเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis ปรึกษาคุณหมอหัวใจเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมพบว่ามีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจไมทรัลมีลิ้นหัวใจรั่วเล็กน้อยเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis มนุษย์สามารถจะติดเชื้อได้จากการรับประทานหมูที่อาจจะปรุงไม่สุกสะอาดหรือการทำอาหารโดยที่มือของผู้ประกอบอาหารอาจจะมีบาดแผลและไปปนเปื้อนเชื้อภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงที่อาจจะเกิดจากการติดเชื้อนี้ได้แก่การติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบบางคนอาจจะสูญเสียการได้ยินที่เราเรียกกันว่าไข้หูดับการติดเชื้อในกระแสเลือดการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจอย่างที่พบในคนไข้รายนี้เป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นหากมีอาการไข้ร่วมกับอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นหมอแนะนำให้รีบพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่รวดเร็วได้รับการรักษาที่ถูกต้องป้องกันโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคตค่ะ